ทุกคนนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ปจรอรีนแล้วเรามาดูมิสติกหน่อยคนทีดีกว่านะครับผมเรื่องราวที่เราเคยดูตอนไพลอตมาแล้วผมแต่ว่า Official Trailer เนี่ยผมไม่ได้ดูนะทุกคนแต่ว่าพอจะรู้แล้วว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเนาะนักแสดงผมปอนภูวินเนาะแล้วก็ขออนุญาตดูชื่อนักแสดงท่านอื่นก่อนนะครับมีพี่ปอนเนาะภูวินพีเอสบอนนี่เพิร์ทเซนต้านะหลักๆที่เขาขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับผมก็เราไปดูเรื่องราวกันดีกว่านะผมว่าจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวเรามารีแคปกันตอนท้ายนะครับซิลเอตเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยกิจกรรมอะไรก็ตามเขาทำสมาธิเหรอที่สามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวเลือกทำหมดเลยคิดว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาเพื่อผมโฟกัสมาเขียนตรงนี้เป็นรอยสักอันนี้ก็ไม่ได้คนเดียวนะหรือถ้าพระเจ้าไม่สร้างโหสร้างเองเหรอผมก็ทำด้วยตัวคนเดียวได้อยู่ดีผมตัดสินใจทำอาชีพช่างภาพเพราะเคยคิดว่ามันไม่ต้องพูดคุยกับใครมากมายแถมได้มองผู้คนในมุมที่ต่างกันไปทุกวันมือสองตกลงจะเอาไงพอจะมีอันที่ถูกกว่านี้ไหมครับเอากล้องฟิล์มไหมล่ะ300เองใช้แล้วทิ้งน้องชอบถ่ายภาพแบบไหนให้เช่าเหรอให้พี่ยืมไว้วันหนึ่งถ้าเรามาเจอกันที่สตูสักที่เอามาคืนนะโอ้เอาจริงดิแต่ผมน่าจะคิดผิดเพราะพอมีคนมาเติมคำว่าระดับประเทศห้อยท้ายเป็นนามสกุลอาชีพนี้ก็ไม่เคยสงบเหมือนแต่ก่อนในความวุ่นวายคือเป็นคนที่แบบรักสงบมากๆเลยอะเดี๋ยวฝากเก็บน้ำหอมไปเลยนะแล้วก็แยกไปที่แต่งสีไม่แต่งพี่พีทส่วนนี่คงเป็นความวุ่นวายเดียวที่ผมอนุญาตและยินดีมากๆที่จะมีเธออยู่ในชีวิตเยพลับน้องสาวผมเองเนี่ยถ้าไม่ได้เส้นของน้องพลับนะพี่คงไม่ได้ตากล้องระดับประเทศมาช่วยงานโปรเจกต์นี้หรอกไม่ขนาดนั้นหรอกครับพี่นุชขนาดนั้นเลยล่ะครับรอบนี้ผมทั้งส่งเมลไปแล้วก็ติดต่อเบอร์ไปก็ดีลคุณพีทไม่ได้สักทีส่วนพับเนี่ยก็นั่งอมขี้ฟันอยู่ได้ไม่ยอมบอกว่าเป็นน้องสาวแกมันไม่มีความสามารถเองอะโน้ตช่วยไม่ได้จ้า ไม่ต้องเรียกคุณหรอกครับแล้วก็น่าจะติดต่อมาตอนที่กำลังพักพอดีอะครับต้องขอโทษด้วยนะไม่เป็นไรครับคือพี่ชายหนูเขาติดนะคะพี่นุชเป็นฟรีแลนซ์รับน้ำตัดอารมณ์ยังไงอะขอบคุณน้องพีทมากเลยนะจ๊ะที่มีอารมณ์มารับงานของพี่ ถ้าไม่ได้น้องพีทอะพี่แย่แน่เลยคุณอลันน่ะเขารีเควสมาเลยนะว่าต้องไปตัดกล้องที่เขาสนิทด้วยนั่นก็คือน้องพีทดีเลยดีนี่ก็ดีเลยลันเพราะว่าจะรู้มุมได้หน่อยถามตามมาหน่อย1 2 3 4โอเคลันรอบนี้อยากให้ฉีดน้ำหอมฟิลตามกินเลยตามทามิ่งนะ1 2 3โอเค3ช็อตโอเคเซนที่น่าจะอยู่แล้วเปลี่ยนรีเฟกให้ผมหน่อยเป็นซอฟต์บ็อกผมครับไม่โดนลูกผิดผ่านหมดเลยนะพี่ว่าโอเคไหมโอเคเป็นไงบ้างพี่รันหล่อมากคนเนี้ยไม่เชื่อใจฝีมือพี่แล้วเหรอมาดูเองมาระดับพี่พีทถ่ายไงก็หล่ออยู่แล้วเขาเป็นอะไรกันนะเอางานมาให้อภูครับในแบบสุดฮอตครับไม่รับหน่อยหรอแฟนเหรอไม่อยากคุยรำคาญเรื่องเดิมถ้าไม่ชอบเขาไม่บอกตะวันตรงๆเสียเวลาทั้งคู่นะยังไม่ใช่แฟนเหรอเปลี่ยนแล้วคุยดีกว่า
งานเลี้ยงปิดกองคืนนี้ยังไง พี่ไปเปล่าไม่อะขอนอนอยู่บ้านดีกว่ารันก็รู้ว่าพี่ไม่ชอบงานแบบนี้ อีกอย่าง เจ้าคัน นี่ก็แค่ฟรีแลนซ์ไม่ได้สนิทกับใครอะก็นี่กับรันนี่ไง ไม่เหมือนกันนะงานเลี้ยงปิดกองก็เรื่องนึง แต่นี่จะไม่ไปงานเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ของอาร์เซนี่เลยเหรอนี่ดูแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ พร้อมจุดกระแสเหนือชั้นธีรกิจเคียรี โอ้พี่เขาเปิดตัวได้เท่มาก จะเริ่มเบียวตั้งแต่ตรงนี้หรือเปล่าหรือว่ายังไงอ่านว่าอะไรอ่ะ อ๋อเธอกิจทำไมต้องทำอย่างนี้อ่ะอะไรวะอ่านทำไมแบบห้องน้ำมันเลือดเกิน ทุกอย่างต้องเป๊ะหมดเลยเหรอ เชียร์โคตรเท่เข้าตาหรือว่า และสิ่งที่ไม่น่าให้อภัยที่สุด ก็คือความผิดพลาด น้ำหอมกลิ่นใหม่จาก Spring Collection บอลเลอร์น่าจะสลับจากที่ทีมเตรียมไว้ให้บอสเรา อ๋อ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ออกไปได้แล้ว งานเรียน for collection คืนนี้ จะเริ่มตอน2 ทุ่มนะครับ ตามซีเควนซ์งานบอสจะต้องขึ้นไปกล่าว นายก็รู้ว่าฉันจะไม่ทำอะไรแบบนั้น โมอย่าทำเป็นไม่รู้ ว่าเพราะอะไรเธอถึงต้องไปงานเลี้ยงในคืนนี้ ทั้งที่คนอย่างฉัน เกลียดแสนเกลียดและอึดอัดจนแทบบ้า เวลาที่ต้องอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ที่เข้ามาเพื่อแค่หวังผลประโยชน์จากอำนาจของฉัน ทางนั้นแจ้งมาว่า คุณอลันอยู่ในงานแล้วนะครับ นี่สิ สิ่งที่ฉันอยากได้ยิน เดี๋ยวเราไปห้องน้ำกันนะพี่ ห้ามหนีกลับนะโน้ตขออีกแก้ว อ๋อได้เลยครับนี่ ดูไว้นะ อย่าให้กลับ ได้ครับเดี๋ยวผมดูให้ แจ๋วเดี๋ยวมาพี่ โน้ต ครับ พับอะ ไอ้พับมันงานงอกอะพี่ มันเลยอดมา ไม่เป็นไรนะพี่ เดี๋ยววันเนี้ยผมดูแลพี่พีทเอง มาครับ ชน นี่เรื่องครับ สุดยอดสวยครับ โอ้ย แล้วทำไมอ่ะ พีท
รันไปทำอะไรตรงนั้นอะเมาแล้วก็อย่างนี้ตลอดเลยนะ อาจจะต้องขอโทษแทนน้องผมด้วยนะครับ เมาแล้วชอบเป็นแบบนี้ บางทีเหรอ ขอโทษด้วยนะครับ ขอตัวนะครับ ให้จัดการพาขึ้นรถเลยไหมครับ ไม่ต้อง จะเอาพาตัวอารันไปเหรอ ฉันหมดอารมณ์แล้วแต่ครั้งนี้ปล่อยให้ย่ามใจไปก่อน คิดว่าจะหนีพ้นน่ะเจ้าหลีเมื่อน้อยของฉัน เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอะอะไรยังไงเนี่ย คนพวกนั้นคือยังไง ไม่รู้อ่ะจู่ๆมันก็เอาเช็ค10 ล้านมาให้10 ล้าน คืนนี้เจ้านายผมอยากนอนกับคุณ ทำไมคุณพูดมาหมาอย่างนั้นวะ เจ้านายเป็นยังไง โอเค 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 เข้าใจแล้ว เฮ้ยคุณดูละครเยอะมากไปปะผมคิดว่าทุกคนจะซื้อได้เหมือนผักเหมือนปลาอย่างเงี้ย ตัวเลขในนั้นมันไม่มากพอเลยไง เช็คเปล่าดีไหมแล้วค่อยไปใส่ตัวเลขเอา เฮ้ย อะไรลงทำไมอ่ะ เสียดายไม่ได้ด่า โดนผลักลมซะก่อน ด่าร้านไม่เห็นเหรอว่าพวกนั้นเขามีปืนอ่ะ ก็เห็นแต่เห็นตอนจะต่อยหน้าเจ้านายมันอยู่แล้วดิ อะไรนะ เฮ้ย อุ้ยโอ้ย วิท โอ้ ตะวันทำอะไรอะ ที่ไม่รับโทรศัพท์เนี่ยเพราะว่าอยู่กับช่างภาพนี่แหละพี่โอเคไหมอ่ะไม่เป็นไรพี่เขาช่วยเราไว้นะช่วยอ่ะก็เห็นจะกอดกันอยู่ไม่ใช่เหรอไม่เหตุผลเลยนี่ตะวัน วาย ไม่ ขม เป็นอะไรกันนะถ้าใจร้อนไม่ฟังอะไรเลยอย่างเงี้ยก็กลับเลยหรือถ้ามีสติจะคุยอ่ะก็ไปรอที่รถหรือถ้าไม่งั้นอ่ะไม่ต้องเจออีกโอเค ขอโทษหรือเปล่า เราจะไปรอที่รถ อ๋อโอเค พี่บ่าวหัวร้อน ขอโทษแทนตะวันจริงๆนะพี่ถึงจะขอโทษแทนไม่รู้เขาเท่าไหร่แล้วอะแต่ขอโทษจริงๆนะครับรันไหวไหมไม่รู้ว่าพี่ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ท็อกซิกเหรอ แต่ถ้าไม่ไหวขึ้นมาจริงๆอะพี่ไปกินเหล้าเป็นเพื่อนด้วยนะได้สิอิจฉาพับอะที่มีพี่ชายแล้วทุกวันนี้รันไม่เหมือนน้องชายพี่ตรงไหนอะ มือเป็นไรบ้างเนี่ยพี่นิดเดียวไม่เป็นไรหรอกไปได้แล้วไปเคลียร์เรื่องตัวเองเถอะเจอกันนะ โอ้โหดูดีมากเลยอ่ะ เลือดเลยเหรอ เลยเหรอ มือเจ็บแบบนั้นคงเปิดเองไม่ไหวหรอก คือยังมาอยู่ เปลี่ยนทาร์เก็ตแล้วเหรอ ขอบคุณครับ
นั่นคือผลของการยุ่งไม่เข้าเรื่อง ตัวเองก็มายุ่งค่ะตอนเนี้ย ถ้าเจ็บก็ร้องออกมา จะพยายามเข้มแข็งไปเพื่ออะไรที่ทำอยู่ มันไม่ได้ทำให้ฉันอยากจะชื่นชมเธอมากขึ้นหรอกนะ ก็ ก็ไม่ได้เจ็บ จะร้องทำไมอ่ะ คุณทำบ้าอะไรเนี่ย ลมหายใจของฉัน จะทำให้ความเจ็บปวดที่เธอเผชิญอยู่ทุเลาลง ดูละครมากไปปะวะ นี่ถ้าไม่โดนงูกัดนี่ก้มลงไปดูดพิษเลยเหรอ โอ้ย ผมขอโทษนะที่ขัดคุณในห้องน้ำอะแต่ว่านั่นมันน้องชายผมอะแล้วดูยังไงก็รู้ว่าเขาไม่ได้เต็มใจ คุณปล่อยรันไปเถอะนะ แต่คุณจะรู้ไว้นะ คนอย่างฉัน ไม่มีอะไรที่อยากได้แล้วไม่ได้ คือคำอะไร เปล่าครับ แค่ตกใจประโยค หมายความว่ายังไง ก็ไม่คิดว่าจะมีคนเอาประโยคนี้มาใช้ในชีวิตจริงอะมันเอาแต่ใจแล้วเผด็จการนะคุณ เธอกำลังต่อว่าฉันนั่นเหรอระวังตัวไว้เถอะ เดี๋ยวจะโดนขยี้ให้แหลก นายแบบคนนั้นได้บอกหรือเปล่าว่าอยากได้เงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ คุณมีสติหน่อยคุณ คุณใช้เงินซื้ออลันไม่ได้หรอก เธอคงจะจินตนาการไม่ออกหรอกว่าฉันมีเงินมากขนาดไหน และรู้ได้ว่าเงินของฉันน่ะซื้อได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ เราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่าทำไมผมคุ้นหน้าคุณจังอะ ก็น่าถอยออกไปด้วยครับ วิธีการให้ท่าของเธอห่วยมากจำมาจากในละครเลยไง โอ้โห ตัวเองในรูปไง ธิรกิจเคียนลี คุณเป็นเจ้าของอาร์เซนี่นี่ อยากโทรเรียกให้นายแบบคนนั้นวิ่งกลับมาหาฉันหรือยังล่ะ ยิ่งคุณเป็นเจ้าของแบรนด์ คุณยิ่งไม่ควรทำตัวแบบนี้อลันเป็นถึงแบรนด์แอมบาสเดอร์ของคุณด้วยซ้ำคุณควรจะให้เกียรติเขาไม่ใช่ทำแบบนี้ เธอกำลังสั่งสอนฉัน คือผมขอตัวนะ ถ้าเริ่มแล้วก็เอาอีกเซ่สั่งสอนฉัน เอาให้สาแก่ใจเธอ ผมผมพอใจแล้วครับ ขอตัวนะฮะ โอ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย น่ากลัวอยู่เลยเนี่ยได้เป้าหมายใหม่แล้วปะ คิดดูได้ป่ะก็มีแต่ละครน้ำเน่าเท่านั้นแหละ พูดอะไรออกมาแต่ละคำประหลาด โม่อย่าถอนหายใจสิ นั่งดีๆหน่อยสิคะตรงแล้วนะ ค่ะพ่อ มีอยู่กัน2 คนเหรอหรือว่าไม่มีครอบครัวเหรอเหลือแบบเหลือ2 คน หรือว่ามีอยู่แต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้ลุง ทำไมเมื่อกี้พี่พีพูดถึงบริษัทพับอะหรือว่าสนใจมาเป็นตากล้องประจำให้แล้ว ครับ
เคยเจอเจ้าของบริษัทพัดไหม เจ้าของคุณเคียร์เหรอ ปกติเขามาก็ขึ้นไปชั้นบนสุดตลอด ไม่เข้ามาชั้นอื่นหรอก ถ้าไม่ใช่ผู้ตำแหน่งสูงๆที่อยู่ชั้นเดียวกับเขา ก็ไม่ค่อยได้เจอหรอก แล้วพี่พีทถามทำไมเหรอ พอดีเจอเขาในงานเลี้ยงอะ แล้วได้คุยกันปะ ดีแล้ว เขาเมากันว่า แค่เดินเฉียดยังเสียวสันหลังว่าบห่างได้ห่างเลยนะพี่พีท ลูกมาเฟีย เคยมีคนโดนด่า จนร้องไห้ไม่ออกจากห้องคุณทีไปหา HR แจ้งลาออกทันทีเลยด้วย ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ เขาลืมมาว่าบริษัทน้ำหอมอ่ะ เปิดแค่บังหน้าไม่ก็ฟอกเงินนี่แหละ ธุรกิจจริง ๆ ของอาเซนี่เป็นธุรกิจสีเทา แล้วก็มีเครือข่ายอยู่ต่างประเทศ I am here as Arsene, not anyone's son, not anyone's proxy. They act like it. Didn't nobody tell you? I am not here to buy stupid perfumes. แล้วเขาก็เมากันว่า มันไม่น่าจะจริงหรอก บา มั้ง งวัน หรือว่า แขน จริง เสื้อคุณทีก็ เปื้อนเลือดเหรอ เปื้อนเลือด ฮะ ดาราจะเป็นคนไปเองค่ะ อย่าคิดนะ ว่าเธอชนะฉัน เงารักแรงแค้น ที่ผ่านมา ฉันผิดเอง ที่มองไม่เห็นความจริง แล้วตอนนี้คุณเห็นอะไรคะ ตอนนี้ฉันเห็นแค่เธอ คนที่ฉันจะรักตลอดไป นี่เขาจะบอกว่า อย่าเลี้ยงลูกด้วยสื่อด้วยทีวีหรือจอโทรศัพท์นะครับ คุณต้องมีเวลาให้ลูกนะครับทุกคน สั่งให้ทางสถานีรีลันเอาแค่แรงรักต่อได้เลยนะความชายเหมือนเดิม ดูสตรีมมิ่งไหมดูบน YouTube ดูอะไรไหม และเรื่องที่สั่ง คุณที เรียบร้อยดีใช่ไหม แฟ้มประวัติโดยละเอียดครับ สืบเลยเหรอ อ๋อ แล้วขออีกคนนะ นั่นอะไร อ๋อ ประวัติคุณพีชรัตน์ครับ ผมเตรียมมาเผื่อ แต่ว่าถ้าบอสไม่ เธอลงเขาแล้วคนดี ทำไมประวัติครอบครัวถึงมีแค่นี้ คุณพีชรัตน์มีน้องสาวคนเดียวครับ คือคุณพนัชกร เป็นพนักงานประจำอยู่ที่อาเซนี่ฝ่ายกราฟิกครับ จองร้านอาหารให้ฉันหน่อยเอาที่คิดว่าพาไปครั้งแรกก็จะประทับใจ แต่จากพลังงานวันนี้ คุณอารันมีถ่ายงานทั้งวันเลยนะครับ ไม่ใช่คนอารา ผม นะ เกรงว่า ฉันเคยพูดชื่ออลังไปให้นายนี่งั้นเหรอ โมก อะไรคือแรงจูงใจเขาคุณที วางพัสดุไว้หน้าบ้านเลยครับ เ
งานเข้าเลยครับพีทแกล้งรับ เขาก็เห็นแล้วบอเมื่อกี้ โอ้โหเขาลือกันว่าใครทำให้คุณทีไม่พอใจ ถ้าไม่หายตัวไปเฉยๆ ก็จะโดนฆ่าตาย สวัสดีครับ ผู้ใช้เวลาแต่งตัวกี่นาทีครับ แต่งตัว คุณทีต้องการทานอาหารกลางวันกับคุณนะครับ ฮะ ฉันให้เวลา 15 นาที คุณทีเริ่มจับเวลาแล้วนะครับ อ๋อไปเป็นรถเป็นทีหนึ่งเลยเหรอ ไม่มีอะไรที่ฉันอยากได้แล้วไม่ได้ เชิญขึ้นรถครับ ตรงไหนนะ วะเนี่ย ข้างๆคุณทีเลยบอ สวัสดีครับ เอ๊ะ จริง ๆ แล้วคันข้างหลังยังมีที่เหลืออยู่ไหมอะไม่น่าถามเนาะ ทำไมนั่งเกรงแบบนั้น ไม่เห็นอวดกล้ากากันเหมือนเมื่อคืนเลย เมื่อคืนผมน่าจะเมาไปนิดขอโทษด้วยนะครับ ถ้าทำอะไรไม่ดีออกไป ฉันตำหนิเธอแล้วเหรอคำไหนที่ทำให้คิดไปในทางแบบนั้น พูดแบบเมื่อคืนอีกสิ ผมชอบเหรอ พูดไม่ออกแล้วครับ กลัวฉัน กลัวบอดี้การ์ดคุณครับ เกินนิดนึง แค่นี้มันเองนั่นแหละ ขึ้นมากขึ้นมาหน่อย ไม่หน่อย โอ้คุยกันบอคือถ้ายืนอยู่ไกลกันขนาดเนี้ย ครับ บอสบอกว่าถ้าคุณพีเชรัตต้องการทานอะไรก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ อ๋อ จริง ๆ แล้วผมทานอะไรก็ได้อะแล้วแต่คุณเลยครับ แต่ว่าผมอยากจะรู้มากกว่าว่า คุณทีให้ผมมาทำไมครับวันนี้ ไม่ได้ยินเหมือนกันปะหรือว่าไง ฮะ บอสแค่ถอนหายใจครับ อ๋อ ยังไม่ได้พูดอะไร ขอโทษนะ เดี๋ยวเขาก็อยากอยู่ใกล้เขาอีก ต่อครับ
การให้ท่าของเธอไม่พัฒนาขึ้นเลยนะ พีชยรัตน์ ที่ผมขยับมาใกล้ขนาดนี้พอนั่งไกลแล้วไม่ได้ยิน แล้วคุณเลิกคิดได้ละว่าผมพยายามจะจับคุณอยู่ มันตลก สเปคคุณคือรัน ผมไม่ได้มีอะไรเหมือนรันเลย คุณไม่มีทางชอบผมอยู่แล้ว ถ้าโจทย์ครั้งนี้มีคะแนนความน่าสงสารเต็ม ฉันให้คะแนนเลย 100 อย่างน้อยเธอคงได้ 99 คะแนนเต็ม100 แล้วคุณคีเรียกผมมาทำไมคือถ้าคุณจะฆ่าผมอะผมขอร้องเลยนะ คุณอย่าเลย ผมยังมีน้องสาวที่ต้องดูแลอยู่ บอสแค่เห็นว่าคุณสนิทกับคุณอลันเลยอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม แค่นี้เหรอ หวังว่าจะได้ยินคำแนะนำดีๆจากปากเก่งๆของเธอนะพีช เราเลิกกันเถอะ เราเข้าใจ ตั้งแต่เป็นแฟนกับพีทอะพีททำให้เราอยู่คนเดียวได้เก่งขึ้นมากเลยนะ แยกแยะกันไปใช้ชีวิตเถอะ สำหรับเราพีทคือเพื่อนที่ดีที่สุด อินโทรเวิร์ดไง ผมเพิ่งโดนแฟนบอกเลิกไป เพราะว่าผมเป็นคนที่น่าเบื่อเกินไป ผมว่า ผมอาจจะไม่เหมาะกับการให้คำแนะนำคุณทีนะ นั่นก็แปลว่าตอนนี้โสดอ่ะ เลยเหรอ ไม่ทานด้วยกันเหรอครับทานเรื่องเยอะ โอ้โห คุณที เรื่องรันคือคุณจริงจังใช่ไหม หมายความว่ายังไง ผมจะช่วยถ้าคุณจริงจังกับรัน หมายถึงคบกัน แต่ถ้าคุณหวังแค่เซ็กส์ผมต้องพูดตรงๆว่า อันนี้ผมไม่โอเค น้องผมไม่ใช่คนแบบนั้น แล้วฉันต้องเข้าหายังไง เริ่มจากซื้อของไหม รถสักคันเป็นยังไง คุณจะบ้าเหรอ ของชิ้นแรกที่คุณซื้อเพื่อสานสัมพันธ์คือรถเนี่ยนะ ไม่ชอบใช่ไหม งั้นก็แหวนเพชร โอ้ย มีสติเลยคุณที มันแพงเกินไป รถเนี่ยนะแพง แค่ช่อดอกไม้เล็กๆสักช่อ แทนคำขอโทษเรื่องเมื่อวานด้วย ช่อดอกไม้ เล็กๆ ผมย้ำว่าเล็กๆนะครับ เป็นกำลังใจในเช้าวันทำงาน ผมว่าแค่นี้ลำก็ชอบแล้ว เล็กของคุณทีมันเล็กแค่ไหนวะยังอยากเห็นเลยอะ แล้วเธอล่ะ ชอบอะไร ผม ถามผมทำไมนะ พีท เดี๋ยว วันนี้ฉันรบกวนเวลาของเธอ เธออยากได้เท่าไหร่10,000พอไหม ถ้า ไม่พอหรอ อันนี้คุณจะให้เงินผมทำไมนะ เธอทำดี ฉันพอใจก็ต้องตอบแทน คุณใช้เงินกับเรื่องแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหม เธออาจจะคิดว่าแบงค์พันของฉันไม่ได้ใหญ่เท่าฝาบ้าน แต่มันจัดการได้ทุกเรื่องนะ แต่มันก็ ถ้า จริง ผ แหละ มไม่ มั้ ได้ ย พอรู้จักคุณมาบ้างอะผมคงจะโคตรโมโหประโยคเมื่อกี้เลย จริง ๆ ก็โมโหไปนิดนึงละ เธอพูดให้ฉันงงอีกแล้วนะ คุณพูดเหมือนกับว่าคุณจะเอาเงินมาฟาดหัวผมไง คุณรู้ไหม ประโยคที่คุณพูด ไม่รู้ ใจ อะ ร้ย ว่า อันเนี้ยเดี๋ยว การตอบ กลัวลืมอะ ที่จะมี แป๊บนึงนะครับ ขอดูด้วยนะเนี่ยว่าเขาอยากจะสื่อปะตรงเนี้ยว่าในโลกของคุณทีมันก็ยังไม่ได้กว้างพอที่จะเข้าใจอะไรมากอะไรเงี้ยมันจะเข้าใจแคบกว่าของพีทอะในตรงเนี้ยที่เหมือนอยู่ในไข่ตรงเนี้ยใช่ปะ คุณพูดเหมือนกับว่าคุณจะเอาเงินมาฟาดหัวผม แล้วก็ยังมีกำแพงตรงกลางกั้นกันอยู่อะยังเข้าหากันไม่ ประ ได้ โยค เลย ที่คุณพูดอะใจร้ายมากเลยนะ การตอบแทนที่เธอทำดีกับฉันเนี่ย มันใจร้ายตรงไหน แค่คุณเลี้ยงข้าวผมวันเนี้ยมันก็มากพอแล้ว
ผมไปนะ ไม่เข้าใจหรอก ฉันไม่อนุญาตให้ใครเดินหนี ถ้าฉันยังพูดไม่จบ งั้นคุณมีอะไรคุณก็พูดมา มื้ออาหารแค่นั้นน่ะ มันมากมายสำหรับเธอเหรอ มื้ออาหารแค่นั้นน่ะ มื้อละเป็นหมื่นนะคุณ ผมคงไม่มีทางเอาเงินตัวเองไปกินแน่ ใช่มันอร่อยมาก แล้วเป็นร้านที่ผมอยากกินมานานมาก แต่มันไม่คุ้มสำหรับคุณเลย เทียบกับการที่แค่ให้คำแนะนำคุณเรื่องร้านแค่นี้เนี่ยนะ คุณนังหากเป็นฝ่ายที่ขาดทุนแล้วคุณจะให้เงินผมอีกเนี่ยนะ เธอพูดภาพอะไร ฉันไม่เข้าใจ โอ้ย ถ้าคุณไม่รู้จะตอบแทนคนอื่นยังไง เวลาที่คนทำให้คุณรู้สึกดี ก็พูดว่าขอบ ใจ คุณแค่นั้น แค่คำขอบคุณ แค่นั้นพอแล้วครับ ก็ต้องเรียนรู้โลกใบนี้ใหม่หมดเลยอะประมาณนั้นปะ งั้นผมไปนะ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับ ขอบ ขอบคุณแรกเหรอ ขอบคุณ ด้วยความยินดีครับ ว้าว everything in my life has changed ด้วยความยินดีครับ คุณ คุณที เอาแล้วแค่เธอเข้ามา พรุ่งนี้ที่สตูดิโอมีถ่ายงานหรือเปล่า นี่ครับ เป็นตัววิดีโอโฆษณาครับ แต่กล้องเป็นใคร วิดีโอ คุณเอาเรามาเป็นแบบเหมือนเดิมครับ ไม่อยากไปหาคน ส่วนตากล้องจะเป็นช่างภาพฝีมือดี แต่ไม่ใช่คุณพิชรัตน์ครับ แต่คุณพิชรัตน์ก็ต้องมาเก็บภาพเบื้องหลังเหมือนเดิมครับ ข่าวหลังก็พูดทีเดียวให้จบ จะเว้นไว้ทำไม แต่เซตติ้งสวยมากเลยชอบอ่ะ ขอโทษครับ ดอกไม้ข้างหลังเอาไปไหมคุณที สั่งดอกไม้ช่อเล็กๆให้อลันได้ เป็นดอกอะไรดีครับ ดอกอะไรก็ได้ แล้วแต่นายเลย ครับเท่านี้ใช่ไหมครับบอส เดี๋ยว แล้วเธอล่ะ ชอบอะไร ถามผมทำไมนะ ฉันถามไว้เป็นแนวทาง ผมว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นแนวทางให้กันไม่ได้หรอกครับ ก็แค่ตอบมา มันยากนั่นหรอ ช็อกโกแลตมั้ง ยิ่งขมยิ่งดี สั่งช็อกโกแลตให้พีทด้วย ขมๆดักช็อกโกแลต ครับบอส ขอแบบไม่หวาน ยิ่งขมเท่าไหร่ยิ่งดี ขอยี่ห้อที่แพงที่สุด แล้วก็เตรียมการดไว้ให้ด้วยนะ บอสจะให้เขียนว่าอะไรดีครับ ฉันได้เขียนเองเหรอ ฉันจะเขียนเอง เขียนว่า ฝากด้วย ถ้าคุณเข้าใกล้ฉันมากกว่านี้อีกนิดคุณจะได้ยินเสียงหัวใจฉันดังเป็นชื่อคุณ หัวใจที่ไหนจะรับเป็นชื่อคน อย่าช็อตฟิวเจ้านาย เซนิกูป ช่อเล็กเลยล่ะ ก็โอเคอยู่ ก็สมเหตุสมผล มาด้วยเหรอพี่พิษ มาเก็บเบื้องหลังลงนิตยสารนะ โอเคเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ เพิ่งรู้ว่าไอ้มาเฟียคนนั้นอะคือคุณทีเจ้าของอาร์เซนี่วิเกือบต่อยเจ้านายตัวเองแล้วอะ แล้วจะเอาไงต่อรู้ว่าเป็นเจ้านายแล้ว คือถ้าเขาไม่มายุ่งกับงานอะก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ถ้าจะมาบังคับให้ไปนอนด้วยเพื่อแลกกับงานเนี่ยยอมถอนตัวดีกว่า ว่าแล้วว่ารันต้องคิดแบบนี้
เขาก็ส่งช่อดอกไม้ให้นี่ แทนคำขอโทษของเรื่องคืนนั้นหรือเปล่า เอาจริงก็ไม่ได้ถือสาอะไรหรอกลูกคนรวยก็เอาแต่ใจกันทั้งนั้นนะเจอมาเยอะแล้วเนี่ยไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะ อ้าวอยู่นี่เอง มีของมาส่งพี่พีทครับ นี่เหรอ ใช่ครับ อันนี้นะครับ อ๋อโอเค ครับผม ฝากด้วย ฝากอะไรอ่ะ ฝากให้ใคร ฝากให้อลันแหละ ช็อกโกแลตเหรอใครซื้อมาให้อ่ะ เจ้าของช่อดอกไม้ ดีอีกแล้วเหรอพี่เอาไปเลยร้านไม่กินอ่ะล้วน เอาหน่อยร้านเขาซื้อมาให้แล้ว ขอบคุณนะ ขมปี โคตรขมแบบนี้สไตล์พี่พีชเลยอ่ะลองชิมดูดิ ไม่ขมเลยอร่อยหรอช็อกโกแลตเกรดดีเลยนะ เขาคงซื้อมาให้พี่พีชแล้วแหละ เขาจะซื้อให้พี่ทำไม ปิ้งเคยบอก น้ำ ไป มัน เลย คะ เดี๋ยวอีก 15 นาทีไปเปลี่ยนชุด เตรียมถ่ายเซตต่อไปนะ ได้ครับ ฟันไม่ดำ เจอกันนะ ได้ครับ ช็อกโกแลตเข้าไป พี่พีชเอาไปเถอะ ของร้านเขาซื้อมาให้ร้าน พี่พีชบอกอร่อยไม่ใช่หรอ เดี๋ยวคนทีก็มาบ้าง ร้านให้เอาไปรับเร็ว ไอ้เด็กนี่ไปทำงานไป ไปนะ เดี๋ยวตามไป แต่งดี ภาพดี องค์ประกอบดี ทุกอย่างดีหมดละนายแบบก็ดีด้วย คุณรันค่ะเดี๋ยวคุณรันเอาตามฟิลได้เลยนะคะ เหมือนว่าสดชื่น มีลมพัดมาอ่อนๆแล้วรู้สึกวู้ฮู้ โอเคครับ professional ค่ะ ไดโวหนูเป่าเบาๆหนูห้ามเป่าแรงเป่านั้นผมเขาปิวเป่านิดเดียวพอ เก่งมาก น้องพีทดูสิ อยู่ดีๆลงมาดูงานอะสตูแอร์ก็หนาวจะตายอยู่แล้ว นี่ยิ่งหนาวเข้าไปใหญ่ ผมว่าไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไม่มีอะไร ดูพุ่มกับพี่ดิ สัตว์เป็นเจ้าเข้าแล้วอะเดี๋ยวพี่ไปหาอะไรให้มันกินก่อน น้ำอุ่นต้องมาแล้วแหละ โอ้ย โอ้ย คุณที ฉันซื้อช็อกโกแลตให้เธอ แต่เธอนำไปป้อนคนอื่น ซื้อให้ผม ประสาทแค่นี้ก็คิดเองไม่ได้ แล้วฉันจะสั่งทำช็อกโกแลตลูกๆพีชไปคนอื่นทำไม เชี่ย เย็นนี้อยากกินอะไร ฮะ ฉันรู้ว่าเธอได้ยินแล้ว ยังไม่รู้อะพอดีไม่ฉิวคิดไม่ออก ครับ ใช้ชีวิต no plan สุดๆ เนี่ยน่ะเหรอ พีชัยรัตน์ คุณ หมูกระทะมั้ง 6 โมงตรงเจอกัน รถฉันจอดอยู่หน้าบริษัทโซน VIP ก่อนเข้ามาเห็นใช่ไหม คุณที่คุณลงมาสตูเนี่ย เรื่องแค่นี้เหรอ ไม่ใช่เรื่องแค่นี้ตัว อย่า เขา ถามเลยถ้าไม่ฉันหงุดหงิดไปมากกว่านี้ได้ไหม อ๋อ ระอาใจ ไม่แก่แต่มันก็น่ารักดีนะ หมูกระทะสเต็ก หมูกระทะของเราไม่เท่ากัน คุณทีทานอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เอาตามที่ใจเธอต้องการเถอะ ส่วนเรื่องราคาอย่าเก็บมาใส่ใจ
ทำไมอะป้อนเหรอ ไม่ทานเหรอครับ โอ้ยจะทำอะไรอ่ะ ขอโทษ จะโอนเนื้อใส่จานได้เฉยๆอะก็เห็นว่าคุณยังไม่ได้ทานอะไรเนื้อเข้ามา ดูมือน้องด้วย โดนหม้อดาดน้องอาจจะบอกทีแรกกูจะหยิบให้มึงชิ้นใหญ่อยู่นะ แต่มึงทำหม้อดาดกูโหเขาเจอทรมาอะไรมาบ้างวะเนี่ยคุณทีอะ เรื่องของเธอ ไม่เป็นไรครับ ข้างเดียวกันเลยปะตอนที่ตอนนั้นแรกอะ ผมให้คนเอารถคุณพีชมาส่งให้ที่บ้านแล้วนะครับ ขอบคุณครับ รู้สึกผิดเหรอ ไปโรงพยาบาล ไปทำไม ก็มือเธอมีแผล ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าเธอนั่งเงียบตลอดทางนะ ผมเงียบเพราะไม่อยากพูด ไม่ได้เจ็บ เดี๋ยวนะ แล้วเป็นไรทำไมไม่พูด อารมณ์ไม่ดี เธอโกรธที่ฉันทำเธอเจ็บเหรอ ก็ใช่ไง ผมเห็นว่าคุณยังไม่ได้กินอะไร ก็เลยย่างเนื้อให้ แล้วคุณทำไง ปัดมือผมเนี่ยนะ คุณคิดว่าผมจะฆ่าคุณเหรอ ถ้าคุณไม่ไว้ใจกันขนาดเนี้ย คุณชวนผมกินข้าวทำไม อีเชียรัก ผมจะไปทำอะไรคุณได้ครับ เธอเรียกชื่อเต็ม แค่ แล้วนะ คุณและคนของคุณมาหน้าบ้านผมแล้วพกปืนแบบเนี้ยผมก็กลัวจะตายอยู่แล้ว เธอกลัวเหรอ กลัว ผมโตมากับกล้องนะคุณ ไม่ได้เป็นมาเฟียแบบคุณโตมากับปืน แต่ฉันไม่มีทางใช้มันยิงเธอ อันนี้ผมควรจะดีใจหรือขอบคุณคุณไหม ศิลปะครสุด ถ้าแผลเธอหายเจ็บ เธอจะหายโกรธไหม ไม่รู้ ดูก่อน นี่เธอโกรธฉันขุมไหนเนี่ย ฉันต้องทำยังไง เราสองคนจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เวลาคุณทำคนอื่นเจ็บ คุณทำไงอะ ๆขอโทษไง จะให้ฉันเอามือไปจี้เตา จะได้เจ็บเหมือนเธอเหรอ หรือว่าเธออยากได้โรงพยาบาล หรือว่าหมอประจำตัวไหม หรือว่า ไม่ใช่แบบนั้น แล้วอะไรล่ะ ได้โปรดเถอะสวรรค์ได้โปรดเอาความเจ็บปวดทั้งหมดของเธอมาลงที่ผมแต่เพียงผู้เดียว อ่ะ เลือกว่าเขาจะเอาเขาจะจูบมือ หรือเขาจะพูดคำนี้ โอ้โห แต่โคตรหล่อเลยนะ เชื่อหรอวะได้โปรดเธอสวรรค์จะพูดไหมหรือจูบมือเฉยๆเชื่อปอนหล่อวะ
ฮ้ยคุณ ได้โปรดเถิดสวรรค์ได้โปรดเอาความเจ็บปวดทั้งหมดของเธอมาลงที่ผมแต่เพียงผู้เดียว กูให้เลย โอ้สุดยอดคนดี มีสติหน่อยคุณที เลิศ ถ้าคุณเข้าใกล้ฉันมากกว่านี้อีกนิดคุณจะได้ยินเสียงหัวใจฉัน ดังเป็นชื่อคุณ หัวใจที่ไหนจะดังเป็นชื่อคน ใช่ไหมครับบอส นี่มันเสียงอะไรกัน มีสติหน่อยคุณที คนรู้จักเขาก็ไม่ได้ทำแบบนี้ มันแปลก แผลที่มือคุณพีเพียงนิดเดียว ก็เป็นเหมือนแผลที่ใจนายผมด้วยครับ เวลาที่เรารู้สึกดีกับใครสักคนต้องทำไงเขาถึงจะรู้ ลองสร้างความประทับใจแรก เช่น การชื่นชมเครื่องแต่งกาย แต่งตัวโป๊มากใครต่อใครเห็นหมดแล้วเนี่ย กลับไปให้หมด มาทำอะไรกันดึกๆดื่นๆเหรอครับ คืนนี้ฉันจะค้างที่นี่ และใครก็ห้ามฉันไม่ได้ แค่คนขี้เหงา แกมันน่ารักนะ คือมันน่ารักมาก คือแค่รู้สึกว่า พอดูแล้วภาพรวมอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ประมาณว่าแบบ มันพอดีมากๆเลย อะไรก็ตาม แล้วก็มูทโทนของภาพต่างๆอะไรเงี้ยดีมากๆเลย นี่ชอบเซตติ้งในบ้านของคุณทีมากๆเลยนะ แล้วก็เรื่องของเอาท์ฟิตของคุณทีอะไรเงี้ย แล้วก็การตกแต่งอาร์ตไดต่างๆในแต่ละซีนนะ อันนี้สวยมาก ชอบส่วนตัว แล้วก็การดีไซน์ซีนบางซีนอะไรเงี้ยสวยมาก แล้วก็เรื่องราวความเบียวของคุณทีอะไรเงี้ย มันอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าแบบมันดูแล้วมันสนุกอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบฮะคนเรามันจะเป็นได้ขนาดเขาอาจจะเป็นได้ขนาดนั้นแหละในความรู้สึกนะ แต่ว่ามันได้ฟีลประมาณว่าแบบเฮ้ยว่ะพอดูไปเรื่อยๆแล้วเขารู้สึกมันก็ไม่ได้แปลกมากนี่หว่าอะไรเงี้ยหรือว่าเราคุ้นเคยกับความแปลกวะมันก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าก็รู้แหละว่าคำพูดคำจาเขามันไม่ได้เป็นสิ่งที่ฟังเป็นปกติของคนทั่วไปที่เราคุยกันน่ะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราได้รับก็คือมันก็เป็นคำพูดที่เขาพูดในมุมมองเขาที่เขาเติบโตมาในแบบนั้นซึ่งเดี๋ยวขอพูดดีแคปไปทีละตัวละครในความรู้สึกที่รู้สึกนะครับอย่างตัวคุณทีเนี่ยอันนี้ขออนุญาตเดานะผมไม่เคยอ่านนิยายเหมือนกันนะครับก็ในมุมมองของผมก็แล้วกันที่ผมดูใน EP แรกเนาะเพราะว่า EP แรกเขาจะเป็นแนวประมาณว่าอินโทรให้เราได้รู้จักตัวละครต่างๆอะไรเงี้ยทีนี้เนี่ยอย่างหนึ่งที่ผมได้คิดว่านะที่ดูแล้วก็เรารู้สึกว่าหนึ่งคือเรื่องย่อเขาบอกมาแล้วว่าเขาเติบโตมากับละครหลังข่าวอันนี้เข้าใจได้ว่าสิ่งต่างๆที่เขาจะถูกเลี้ยงดูมามันคือการเลี้ยงด้วยทีวีอะแล้วชีวิตเขาไม่ได้ไปเจอใครเลยด้วยซ้ำมั้งอยู่กับบริการที่คอยดูแลให้เฉยมีจะต้องทำอะไรก็ต้องมีบริการช่วยทำให้อะไรเงี้ยแล้วก็การพูดการจาต่างๆก็เรียนรู้มาจากตัวของทีวีแล้วก็การชีวิตไลฟ์สไตล์ที่พ่อแม่แบบอาจจะฟีลประมาณเหมือนว่าฝังโปรแกรมไว้ให้แล้วอะว่าต้องทำอะไรต้องมีอะไรต้องใช้ชีวิตแบบไหนแต่ว่าไม่มาดูแลเลยอะไรเงี้ยเขาก็เติบโตมาด้วยอะไรแบบเนี้ยก็จริงๆก็น่าสงสารเหมือนกันนะคือการเติบโตมาแบบนี้มันมีปมในใจอยู่แล้วอะการรับความรักที่ถูกต้องก็ไม่รู้ว่าต้องรับยังไงการที่เขามีทรมาในใจอีกบางอย่างที่เขาต้องป้องกันตัวไม่รู้ว่าในอดีตเขาต้องเจออะไรมาอีกบ้างอะไรเงี้ยกว่าเขาจะอยู่ตรงนี้กว่าโลกที่เขาจะกว้างขึ้นอะเราคิดว่าการรู้จักกับพีทนะคงจะทำให้เขาสามารถที่จะเปิดโลกใหม่ของเขาได้แล้วก็เหมือนเพิ่งโตเหมือนเพิ่งอายุ1 ขวบในโลกของความเป็นจริงอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นแต่ตัวของทีน่าสนใจมากๆเนี่ยตั้งแต่ดูไพลอตมาแล้วเราก็ค่อนข้างจะเห็นแล้วว่าความเจ็บปวดในตัวเขามันมีอยู่เนาะแล้วเราคิดว่ามันน่าจะเป็นปมดราม่าที่น่าสนใจผมพูดตรงว่าตัวละครทีน่ะไม่โคตรน่าสนใจเลยอะมันเป็นตัวละครที่ทีแรกจะคิดว่าแบบว่ามันจะเบียวแค่ไหนวะมันก็เบียวแหละแต่ว่ามันก็ได้ความแบบ
น่าสนใจของตัวละครเยอะมากๆเลยที่ทำให้รู้สึกว่าเชื่อเราสามารถหลงเสน่ห์คุณทีได้นะด้วยความที่เขาอาจจะไม่เหมือนคนปกติทั่วไปอ่ะแต่เราก็รู้สึกถูกดึงดูดด้วยอะไรบางอย่างด้วยความที่เขาเป็นเขาแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ยจริงๆนะค่อยรู้สึกว่าคุณทีจะสามารถมอบความอบอุ่นให้กับเราได้อะไรเงี้ยถึงแม้บางอย่างมันจะดูเพี้ยนๆไปหน่อยสำหรับเขาอะไรเงี้ยในความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแล้วก็สำหรับพีทเนี่ยพีทนี่เข้าใจตัวตนของนางอยู่พอสมควรแหละเป็นคนที่ติดบ้านอะไรเงี้ยแล้วเรื่องนี้ตัวของภูวินเองต้องมารับบทเป็นคนที่โตขึ้นมากๆเลยปะเพราะว่ามีน้องสาวด้วยเพราะว่าเหมือนตอนนั้นตอน VR คือผมยังดู VR ไม่จบนะครับผมเลยว่ายังดูได้นิดเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้ทำ react ลงด้วยเขาเล่นเป็นเด็กมหาลัยเนาะแล้วก็อันนี้ก็มาเล่นเรื่องนี้เป็นคนโตขึ้นอีกหน่อยแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบมากขึ้นดูโตมากขึ้นอะไรเงี้ยก็สำหรับผมก็รู้สึกว่าเหมือนบทบาทใหม่อยู่มั้งอาจจะไม่ได้ติดตามผลงานของภูวินเยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าแค่รู้สึกว่าในเรื่องเนี้ยภูวินจะดูเป็นความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็ได้รับบทบาทที่ดูเป็นคนสุขุมนิ่งๆมันมีอะไรบางอย่างเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเขาโตมากๆเลยอะไรเงี้ยหรือว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถดูแลน้องๆได้อะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าเป็นตอนแรกที่รู้สึกสนุกอะมันสนุกจริงๆนะทุกคนผมแค่รู้สึกว่าผมอยากดูตอนต่อไปแล้วอะอยากรู้ว่าคุณทีอะเขาจะเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างแล้วเขาจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้างแล้วก็ตัวของพีทเองเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรอีกไหมในชีวิตของเขาอะไรเงี้ยเรื่องของครอบครัวพ่อแม่อะไรเนี่ยอาจจะเป็นปมของเขาหรือเปล่าแต่ปอนหล่ออ่ะคือแบบเหมาะกับการเป็นคนทีมากเลยจริงๆเนาะไม่รู้เหมือนกันแต่แค่รู้สึกว่ามันต้องเป็นปอนนี่แหละวะที่เป็นคนทีอะไรเงี้ยปอนกับสีแดงแล้วก็สีดำอ่ะหล่อนะแล้วก็ทรงผมเปิดแล้วก็แบบมีจะงอยลงมาหน่อยเรารู้สึกว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่แบบหล่อมันเป็นแรงดึงดูดอะแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกถ้าพูดถึงว่ามันจะเป็นเรื่องที่แบบเวลาคุณทีที่เขาบอกว่าถ้าถูกใจชอบใจอะไรก็อยากได้ก็ต้องได้ใครทำอะไรดีให้ก็ต้องจ่ายเงินเพราะว่าเขาเติบโตมาเป็นแบบนั้นอะมันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะใช้ชีวิตแบบนั้นอะมันไม่ได้เป็นตรรกะที่ดูป่วยด้วยมันถามว่ามันดูป่วยไหมแต่ผมแค่มองว่าบางทีเราอาจจะตัดสินคนว่าเป็นตรรกะที่ป่วยจังเลยทำไมถึงใช้ชีวิตแบบนี้ก็เพราะว่าเขาเติบโตมาแบบนี้เขายังไม่ได้เรียนรู้โลกใบนอกหรือว่าไม่ได้เรียนรู้โลกอะไรที่มันกว้างมากพอที่ทำให้เขาได้เข้าใจว่าจริงๆโลกใบนี้มันหมุนไปแบบไหนหรือว่ามันเป็นไปแบบไหนอ่ะเราก็แค่คิดว่าไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะว่าแบบตรรกะคุณทีนี่เพี้ยนเปล่าวะอะไรเงี้ยก็แค่เขายังไม่รู้เฉยๆคนเรามันมีวันไม่รู้ได้แหละแต่ถ้าจะเพี้ยนก็ต่อเมื่อเขาไม่ยอมเปลี่ยนเลยแต่ว่าเขาก็พยายามอยู่เราชอบซีนในเรื่องนี้เราชอบซีนแรกก็คือซีนที่เขาพูดขอบคุณที่สอนว่าพูดขอบคุณแล้วก็ ซีนสุดท้ายซีนจูบมือก็เลิศดีหรือว่าซีนที่เขาแบบชอบอยู่บนโซฟาที่บ้านนอนกินเฟรนช์ฟรายแล้วก็ซีนที่คุณทีลงมาแล้วก็ตัวของพีทถอยหลังไปชนโมเมนต์โบวะหรือว่าแบบมันเป็นบางอย่างที่บอกว่าอาจจะด้วยกันมันดูเป็นแบบว่าน่ารักมันดูให้ความประมาณว่าทั้งสองคนเขาเรียกว่าอะไรวะมันมีมวลบางอย่างที่ทำให้รู้สึกแบบจังหวะนี้มันก็แบบฟินอยู่นะมึงเขาแค่ชนกันแต่ไปกูรู้สึกแบบมันแอบเลิศประสาทเมื่อร่างบางหันไปชนร่างหนาแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือซีนที่ตัวของพีทออกลงจากรถมาแล้วบอกว่าก็โกรธก็แบบไม่โอเคกับที่เขาทำอะไรเงี้ยแล้วก็อธิบายว่าโกรธเพราะอะไรเงี้ยเราเห็นได้เลยว่าตัวของคุณทีมันมีอะไรบางอย่างที่มันต้องมีปมในอดีตแน่นอนว่าเขาเคยไม่ไว้ใจไม่วางใจหรือว่าเขาสูญเสียความเชื่อใจให้กับใครบางคนหรือว่าใครบางคนสูญเสียความมั่นใจเชื่อใจของเขาอะไรสักอย่างที่มันเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันแบบเนี้ยที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอาจจะต้องสูญเสียคนนี้ไปอีกแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าหน้าตาความกังวลอะไรมันผุดออกมาเยอะมากแล้วทุกอย่างที่พูดออกไปคือจะเห็นเลยว่าคุณทีไม่เถียงเลยเขาฟังอะไรเงี้ยแล้วบางทีคำพูดคำจาเราแค่รู้สึกว่าซีนนั้นมันน่าจะค่อยๆอธิบายทีหลังว่าการรีแอคชั่นของตัวของคุณทีเองมันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าความไม่โอเคของพีทนะนี่ก็เข้าใจว่าก็เข้าใจได้เพราะว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นกูก็ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่ามึงแค่มึงมาทำอย่างนี้กับกูก็ไม่รู้ต้องทำตัวยังไงแล้วอะไรเงี้ยแต่มันเลิศนะไม่รู้ต้องบอกยังไงแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลทั้งโดยรวมของ EP แรกอะไรเงี้ยที่ดูรู้สึกชอบมากๆแล้วก็อยากดู EP 2แล้วจริงๆนะผมก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ในการรีแคปใน EP นี้ผมเพราะว่ามันเป็นช่วงอินโทรที่ทำให้เราได้เห็นนะว่าตัวละครเป็นแบบไหนอันนี้พูดว่าสิ่งที่ชอบก็จะเป็นซีนแต่ละซีนที่พูดมาแล้วก็มูดโทนภาพดนตรีซาวด์เอฟเฟกต์อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมชอบมากแล้วก็การแสดงของนักแสดงนี่คือเราไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะว่า
เยี่ยมอยู่แล้วเอาเป็นว่าไว้เราดู EP ต่อไปผมใน EP ที่2กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะผมทุกคนดูแล้วเป็นยังไงบ้างผมอยากรู้เหมือนกันเผื่อมันมีอะไรที่ทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยก่อนดูต่อไปเนี่ยต้องรู้เรื่องเหล่านี้ก่อนนะอะไรเงี้ยหรือว่ามีตรงไหนที่รู้สึกว่าทุกคนชอบตรงไหนพาร์ทไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ผมแล้วก็เราไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปผมสำหรับ EP นี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย